YG เดินหน้าเต็มกำลังหักปากกาเซียนนักวิเคราะห์เกาหลีบอกว่าจะขาดทุนแน่ๆแต่กลับทำกำไรพุ่งทะยาน 2,000% เตรียมหารือส่งศิลปินไปโกยเงินจากแม่จีนหลังโดนแบนมานานถึง 8 ปีล่าสุดก็มีข่าวจากสำนักข่าวเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งของเกาหลีเกี่ยวกับการประกาศผลกำไรของ YG ในไตรมาสแรกของปี 2025 จากที่เคยขาดทุนยับก็แก้เกมด้วยการดัน Baby Monster และ Treasure ให้ปล่อยอัลบั้มและส่งออกไปโปรโมทในระดับสากลจน YG กลับมาทำกำไรได้ในที่สุดไปดูในส่วนของเนื้อข่าวกันบ้างนะคะข่าวเขียนว่า YG พลิกกลับมาทำกำไรในไตรมาสแรกด้วยกำไรจากการดำเนินงาน 9.5 พันล้านวอนจากความนิยมของ Baby Monster และ Treasure สำนักข่าวยอนฮับผู้สื่อข่าวอีแทซูรายงานว่าบริษัท YG Entertainment เปิดเผยเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมว่าในไตรมาสแรกของปีนี้บริษัทมีกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 9.5 พันล้านวอนซึ่งถือว่าเป็นการพลิกกลับมาทำกำไรเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่ขาดทุนจากการดำเนินงานไปถึง 7,000 ล้านวอนผลประกอบการครั้งนี้ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้มากโดยก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์จากยอนฮับอินโฟแม็กซ์คาดการว่าจะขาดทุนเล็กน้อยราวๆ 40 ล้านวอนแต่กลายเป็นว่าปีนี้ยอดขายรวมอยู่ที่ 120,000 ล้านวอนเพิ่มขึ้น 14.7% จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,200 ล้านวอนเพิ่มขึ้นถึง 2,324.5% YG อธิบายว่าผลประกอบการที่ดีขึ้นนี้เป็นผลมาจากความสำเร็จของศิลปินกลุ่มใหม่ที่บริษัทได้ลงทุนเชิงกลยุทธ์ตั้งแต่ปีที่แล้วเช่น Treasure และ Baby Monster ซึ่งทั้งสองวงยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการทำกิจกรรมแต่ก็สามารถเติบโตได้ดีโดยอัลบั้มล่าสุดของ Treasure ที่วางขายในเดือนมีนาคมก็มียอดขายที่น่าพอใจในขณะที่อัลบั้มเต็มชุดแรกของ Baby Monster ที่ออกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก็ยังคงขายได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ YG ยังกล่าวว่ารายได้จากการจัดคอนเสิร์ตซึ่งเชื่อมโยงกับการทัวร์ระดับโลกรวมถึงการขายสินค้าของที่ระลึกที่เพิ่มขึ้นก็ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและความสมดุลให้กับโครงสร้างรายได้ของบริษัท YG กล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เรามีแผนจัดทัวร์ของ Blackpink และจะตามมาด้วยอัลบั้มใหม่และทัวร์ของ Treasure และ Baby Monster ซึ่งเราจะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดจีนที่เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเพื่อให้บริษัทเติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงเนื้อข่าวก็มีประมาณนี้นะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ YG เริ่มกลับมาตั้งตัวได้และอนาคตก็ค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียวถ้าผลักดันโปรโมทศิลปินให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆและพัฒนาการจัดการในด้านต่างๆของบริษัทให้ดีทำงานให้เร็วขึ้นกว่านี้อีกหน่อยก็น่าจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดยอดกว่านี้ได้อีกแน่ๆและประโยคที่ YG บอกว่าจะมีการจัดทัวร์ของ Blackpink แล้วก็คอนเฟิร์มด้วยว่าทั้ง Treasure และ Baby Monster ก็จะมีอัลบั้มใหม่และทัวร์ในครึ่งปีหลังนี้แน่นอนทำให้เรื่องของการเงินในปีนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องให้ห่วงมากแต่ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ YG มีการพูดถึงตลาดจีนด้วยแสดงว่าน่าจะเริ่มมีการหารือในการที่จะส่งศิลปินไปทำกิจกรรมในจีนกันแล้วแน่ๆเพราะตอนนี้มีข่าวมาว่าจีนกำลังเตรียมยกเลิกมาตรการแบนคอนเทนต์เกาหลีที่ประกาศใช้มานานถึง 8 ปีแล้วเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของทั้งแฟนๆชาวจีนและอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้เลยนะคะต่อไปก็คงจะได้ไปจัดคอนเสิร์ตได้ทำกิจกรรมต่างๆในจีนแผ่นดินใหญ่ได้แล้วแม่จีนเนี่ยกระเป๋าหนักทั้งนั้นเลยนะเปย์ให้สุดทุ่มให้ศิลปินแบบสุดๆเป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากจริงๆก็อยากจะให้ YG ไปทำการบ้านในเรื่องนี้มาให้ดีๆ
โอกาสสร้างฐานแฟนคลับในจีนแผ่นดินใหญ่กำลังมาแล้ว ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ